ก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนอีกครั้งนะครับผมก็กลับอยู่กับช่อง NP ก็65กันอีกเหมือนเดิมนะสำหรับใครที่ไม่รู้จักอาชีพโบตนะคืออาชีพที่ถือธนูเป็นอาวุธหลักและถือคาตานะเป็นอาวุธรองนั่นเองอธิบายให้เข้าใจก่อนแล้วกันโบตนะและโบลิจินอลเล่นเหมือนกันแต่ว่าโบตนะจะแรงกว่าแค่นั้นเองโบตนะมันจะแรงกว่าไม่มีเหตุผลอะไรเลยเหตุผลเนื่องจากสกิลบัฟจากตัวคาตานะคู่นั่นเองนะครับซึ่งการบิวไอเทมต่างๆนานาตัวสกิลต่างๆจะแตกต่างจากสายโบลิจินอลประมาณนึงเลยนะครับก็นับว่าตั้งแต่สกิลดูโอคาตานะเข้ามาไอตัวโบตนะเนี่ยจุดเปลี่ยนเลยจุดเปลี่ยนทันทีเลยก็จากแรงแบบต่ำเตี้ยเลียดินที่แบบเป็นวัวอยู่ในต้มตอนนี้ขึ้นมาผงาดเฉิดฉายได้แล้วนะครับซึ่งเป็น DPS ระยะยาวที่จัดว่าอยู่ในท็อปเลยก็ว่าได้นะครับแรงมากและรัวจัดๆนะครับสายนี้ใช้อะไรกันบ้างก็ไปดูกันก่อนอื่นก็ต้องฝากร้านด้วยนะครับสำหรับร้านคามุยช็อปนะก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ Facebook ส่วนตัวนะก็ทักอินบ็อกซ์มาได้เลยนะครับผมสำหรับใครที่จัดเซตจัดของหาสปิน่าอะไรต่างๆนานานะตอนนี้สปิน่าเรท 0.7 นะครับก็ 0.7 ทุกยอดไม่จะเป็นต้องเป็นผู้ติดตามหรือไม่สนนะครับอะไรประมาณนั้นเนาะเข้าเรื่องนะครับตัวสเตตัสตัวสเตตัสเราจะอัพมาเป็นเด็กนำแล้วก็จะเป็นค่าของ STR ตามค่า ATK ตัวนี้มีอยู่ 7,500 ตัวนี้มี 7,500 นะครับแบบยืนเมืองยังไม่ได้กินบัฟนะครับความแม่นมีอยู่ 1,169 นะครับตัวนี้อยากให้โฟกัสที่ค่าความแม่นยำด้วยนะครับสปีดอยู่ 900แต่ตอนเล่นจริงๆโมชั่นจะตันนะครับตอนเล่นจริงๆตอนที่เปิดลมกด3กินยาฟูวับประจาโมชั่นตันบอดีอะไรประมาณนี้ไม่เคยลองอัพ STR นำเด็กนะแต่ว่าสเตตัสเด็กคือสเตตัสหลักของทั้งสายธนูและของทั้งสายคาตานะเองนะครับผมก็เลยเลือกเป็นเด็กเนาะเพื่อที่จะเอาค่าแม่นยำด้วยจะมีเรื่องของการตีติดเกรดไม่ติดเกรดเข้ามาเอี่ยวด้วยนะครับสำหรับตัวของค่าแม่นยำในสายนี้สำคัญมากๆในสายนี้สำคัญมากๆไม่ว่าจะเป็นโบลิจินอลหรือว่าจะเป็นโบตนะนะครับสเตตัสก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับให้ดูบัฟบ้านก่อนละกันบัฟบ้านผมจะกินมาเป็นหน้านี้ซึ่งผมมีคีผมมีคีเป็นของตัวเองผมก็จะมีคีอยู่ตายตัวเลย18หน่วยนะครับซึ่งใครที่ไม่มีบัฟบ้านคีเป็นของตัวเองนะครับถ้าคุณไม่ได้ใช้กำไรม้าน้ำอะไรเงี้ยอาจจะต้องไปกินบัฟคีนะต้องลองคำนวณคีในตัวให้ดีเพราะว่าในบิลนี้มันจะมีบางอย่างที่แบบยังดูแปลกๆหน่อยเพราะว่าบางอย่างบางชิ้นมันสวิตช์ไปเล่นกับหลายอาชีพนะครับก็ว่าง่ายๆคือตัวนี้ของบางอย่างมันจะแชร์ของไปเล่นกับพาลาดินลมกดด้วยนั่นเองนะครับก็หินบางอย่างก็สามารถใช้ร่วมกันได้ใช่แต่ว่าอาจจะมีแบบเม็ดทางเลือกที่อาจจะดีกว่านี้นู่นนี่นั่นบ้าๆนะครับแต่ซึ่งโอเคในของพวกนี้คีย์บิลนี้ถ้ามีบ้านเป็นของตัวเอง18หน่วยหรือจะไปหา18หน่วยจากไหนก็ได้ที่ไม่ใช่จากการกินยานะครับก็จะทำให้บิลนี้สามารถทำคีย์ทะลุ135ได้นั่นเองนะครับอันนี้ในกรณีที่เราจะบิลปกตินะแต่ว่าตอนเนี้ยผมมาบิลเล่นแบบใส่รีดูคิติคอน1ชิ้นนั่นเองค่าคีย์ก็เลยจะไม่ซีเรียสผมใส่แหวนโลกคีย์ไม่ใส่คีย์เลยในตัวนู่นนี่นั่นบาก็สามารถทำได้นะและจริงๆของเซตเนี้ยเราจะสามารถเล่นแบบทำคีย์135ได้ด้วยโดยที่ไม่ต้องใช้รีดูคีย์นะครับไปต่อกันที่ตัวของสกิลดาวนะครับสกิลดาวค่อนข้างที่จะยัดมาเต็มแม็กเลยตัวสุดของมันทั้งหมดเลยนะครับมีวอลคายมีเบฟออร่ามีเร็วดุดเทพและอีกหนึ่งตัวจะเป็นควิกออร่าแล้วก็อันนี้จะขึ้นคำเตือนไว้ให้ก่อนเลยนะครับสำหรับใครที่จะอัพตามทุกเม็ดทุกหน่วยบางคนอาจจะไม่สามารถอัพตามทุกเม็ดทุกหน่วยได้นะอันนี้บอกก่อนมันจะมีเรื่องของการใส่สกิลดาวพวกเนี้ยอย่างดูตัววอลคายตัววอลคายกิน3คอร์สแต่มันจะประหยัดไปถึง20พอยต์พวกเนี้ยคือสกิลดาวตัวที่ใส่แล้วมันคุ้มจัดอะไรประมาณนี้นะครับแต่ซึ่งราคาค่อนข้างที่จะพังกระเป๋าคุณได้เลยถ้าเทียบกับสกิลดาวทั่วไปพอยต์มันก็จะประหยัดได้น้อยลงอย่างตัวควิกออร่านะครับสมมติเราเป็นสายลมกดเราอัพควิกออร่าเป็นทางผ่าน5อยู่แล้วการมาใส่ควิกออร่า1คอร์สเนี่ยเราจะประหยัดแค่5พอยต์โดยปกติแล้วมันจะเป็นเช่นนั้นโดยปกติแล้วมันจะเป็นเช่นนั้นก็คือ1คอร์สประหยัด5พอยต์1คอร์สต่อ5พอยต์คือมาตรฐานสกิลดาวที่ควรใส่ได้นะครับก็จะประมาณนี้นะและยังจะมีเรื่องของแรงซับแรง DPS แรงแทงอะไรต่างๆนานาบ้านะในเควสความสำเร็จอยู่ไหนเผื่อผู้เล่นใหม่หลงก็มาดูนะครับนี่เควสความสำเร็จ
เลยอยู่นี่ลองไล่หาดูแต่ละอันพวกนี้นะครับมันจะมีตัวที่ให้ status point ให้ skill point ด้วยนั่นเองก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาผมจะไปไวนิดนึงนะจะมีเงื่อนไขบางเงื่อนไขและสกิลเชิงลึกนู่นนี่นั่นนะครับจะจัดไว้ให้ในไฮไลท์สกิลนะครับจะปล่อยพร้อมกันกับคลิปนี้เลยก็จะปล่อยมันพร้อมกันเนี่ยแหละนะครับเพื่อไม่ให้คลิปฟูลไกด์มันจะจนเกินไปเพราะบางคนเขารู้เงื่อนไขสกิลแล้วนั่นเองนะครับไปต่อกันที่รีจิตนะครับเดี๋ยวผมจะลืมที่ใส่มาจะมีวิญญาณแห่งการต่อสู้ที่ถูกเผาไหม้นะครับเอาไว้เรียมพีอย่างเดียวไลลักตัวนี้บังคับมีนะครับมีผลต่อดาเมจนะรีโทเกตช็อตฮิตเสริมฮิตเสริมที่เป็นดาเมจหลักของเราเนี่ยซึ่งโอเคได้ผลจากไลลักนะครับไวสเปซเรากดสดได้ผลจากไลลักค่อนข้างที่จะต้องมีค่อนข้างที่จะต้องมีบังคับมีไม่มีต้องไปหานะครับไม่งั้น DPS คุณจะกากมากๆเลยตัวต่อไปแสงอบอุ่นนะครับเอาไว้รี MP เฉยๆนะแล้วก็อีกหนึ่งตัวจะเป็นแอโรเลนนะครับไอตัวแอโรเลนโจมตีเพิ่มเนี่ยมันจะเพิ่มจำนวนฮิตของแอโรเลนเวลาเรายิงแอโรเลนเฉยๆแอโรเลนอย่างที่บอกไม่ใช่สกิลที่แรงนะครับแต่ว่าเราจะใช้แอโรเลนเพื่อที่จะเรียกฮิตเสริมของตัวรีโทเกตช็อตนั่นเองนะครับตัวเพิ่ม DPS อีกหนึ่งตัวก็จะมีตัวของเต็มแรงนะครับตัวดิจิตเต็มแรงก็จะเพิ่มผลของการที่จะติดเต็มแรงอีก 5% นั่นเองก็คือโอกาสออกอีก 5% นั่นแหละนะครับอีกหนึ่งตัวมีก็ได้ไม่มีก็ได้นะครับแล้วแต่ว่างบเราประมาณไหนงบเราสามารถปั้นแม่นไหวไหมไหวแค่ไหนนะครับก็ถ้าปั้นแม่นไม่ไหวตัวเนี้ยมาแทบนะครับมันจะยืดระยะเวลาบัฟสโมกดัตให้ปกติบัฟเนี่ยมันจะอยู่แค่10วิพอเรามีรีจิตจะกลายเป็น20วินั่นเองนะครับรีจิตที่ผมใส่มาก็จะประมาณนี้ก็จะประมาณนี้แต่จริงๆตัวผมเนี่ยถอดสโมกดัตยังได้เลยไปใส่พวกแบบบวก ATK ตรงๆเลยยังได้นะครับเนี่ยเพิ่มพลังโจมตีกายภาพอะไรเงี้ยอะไรประมาณนี้ผมก็ใส่ไว้อย่างนั้นแหละนะครับให้มันครอบคลุมนั่นเองบิวนี้จะยิงไม่ติดเกรดนะครับบิวนี้จะยิงไม่ติดเกรดนะบอกก่อนนะครับในการที่เราจะปั้นค่าแม่นยำนะค่าแม่นยำเราจะปั้นให้มันสูงกว่าค่าหลบหลีกบอสนั่นเองเป็นผลของการที่จะตีติดเกรดหรือไม่ติดเกรดนะครับมันจะมีเกรดกับการ์ดเผื่อผู้เล่นไม่เข้าใจเกรดก็คือเกรดการ์ดก็คือการ์ดนะครับการ์ดก็คือคุณจะมีปุ่มการ์ดอยู่ด้านซ้ายมือโดยปกตินะครับเวลาคุณใส่อาวุธที่มันมีการ์ดได้เวลาบอสตีมาแล้วคุณกดการ์ดค้างไว้เวลาเราตีบอสติดการ์ดก็เป็นแบบนั้นแหละดาเมจโดนลดทอนไปเยอะมากนะครับแล้วการตีติดเกรดล่ะตีติดเกรดก็คือการเหมือนจะตีติดการ์ดแต่ว่าไม่ติดการ์ดงงไหมล่ะว่าง่ายก็คือตัวดาเมจของเรามันจะโดนหารมันจะโดนหารตามค่าเสถียรนะครับก็ยิ่งเสถียรต่ำแค่ไหนยิ่งเสถียรต่ำเท่าไหร่ก็จะยิ่งโดนไอ้เกรดหารเนี่ยหนักหน่อยนะครับแต่ซึ่งโอเคแน่นอนเราเป็นสายเด็ก510อยู่แล้วนะครับค่าเสถียรเราตันอยู่แล้วเพราะว่าอาวุธหลักเราค่าเสถียรมัน80นะครับซึ่งต่อให้โดนลบนู่นนี่นั่นอะไรบาใส่ของลบเสถียรมันก็ยัง 100% อยู่ดีเพราะฉะนั้นอันนี้จะบอกไว้ก่อนเลยว่าถ้าสมมุติว่างบคุณมันไม่ถึงจริงๆแล้วคุณปั้นการที่จะยิงแล้วไม่ติดเกรดไม่ไหวก็ปั้นเท่าที่ไหวถ้ามันจะมีติดบ้างไม่ติดบ้างไม่เป็นไรช่างมันนะครับแต่ถามว่ามีผลต่อ DPS มากไหมมีก็ถ้าคุณทำให้มันยิงแล้วแบบไม่ติดเกรดเลยสมมุติอย่างตอนเนี้ยผมยิงรีโทเกตได้ฮิตละ1,300,000กว่าฮิตละ1,300,000กว่าแม่งออกไป4ฮิตอย่างเงี้ยถ้าผมตีไม่ติดเกตและเสถียรมัน100อยู่แล้วด้วยดาเมจที่ออกไป 3-4 ฮิตนั้นก็จะเป็น1,300,000หมดเลยลองคูณดูดิ4ล้านกว่าประมาณ5ล้านต่อการสแปม1ครั้งอะไรประมาณนั้นแต่ถ้าสมมุติคนที่ตีติดเกรดนะครับคนที่ตีติดเกรดมันก็จะทำให้ดาเมจคุณสมมุติคุณยิงได้1,300,000เท่ากันกับผมนะสมมุติคุณอาจจะมีฮิตนึงที่แบบออก1,300,000ฮิตนึงออก1,200,000ฮิตนึงออก900,000อะไรเงี้ยอันนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นถ้าคุณตีติดเกรดนะครับน่าจะเข้าใจกันแล้วนะครับไปต่อที่สกิลกันคลิปนี้ค่อนข้างที่จะเอาให้มันจบเอาให้มันละเอียดไปเลยนะครับอาจจะยาวนิดนึงนะถึงจะตัดไฮไลท์สกิลไปไว้ข้างหลังก็เถอะสกิลแรกคือวอลคายนะครับอยู่ในสกิลดาวนั่นเองนะครับสกิลที่2นะครับก็จะเป็นเมนสกิลของเราไม่เอาอะไรมาเลยนะทางผ่านมาเอาลองเลน10อัพ10เพื่อดาเมจหรอพี่ไม่ใช่นะครับอัพ10เพื่อที่จะให้ฮิตมันตกเยอะที่สุดนั่นเองตัวผมพอนะผมจะมองคอสเฟียด้วยเอาไว้เล่นกับบอสเกาะบางนะในบิวนี้ยิงอยู่เกือบ26ล้านแล้วตอนเนี้ยนะแรงชิบหายเลยแม่งแรงกว่าโบลิจิดอนอีก
ในเมื่อเราคอสเฟียมาแล้วเราจะเอาควิกโหลดเดอร์มาด้วยนะครับก็ห้อยมาหนึ่งสกิลต่อไปจะเป็นตัวของรีโทเกตช็อตนะครับอัพ10นะจะเป็นหลักของเราแล้วก็แถวล่างแถวล่างจริงๆตัวนี้ผมไม่ต้องเอามาก็ได้เพราะว่าผมสามารถปั้นค่าแม่นได้ผมสามารถปั้นค่าแม่นได้แต่ว่าผมเอามาอยู่ดีเพราะบอสบางตัวค่าแม่นแม่งอาจจะแบบ 3,000 อย่างเงี้ยผมก็อาจจะปั้นไม่ถึงอาจจะต้องได้หยิบสกิลนี้มาใช้แต่ในเกมเพลย์ผมจะใช้อยู่นะในบิวของคุณถ้าแบบงบมันไม่เท่ากันไส้ในมันไม่เท่ากันคุณอาจจะลองดูก่อนว่าคุณไม่ใช้สโมกดัตได้ไหมถ้าคุณไม่ใช้สโมกดัตแล้วคุณตีไม่ติดเกตก็ไม่ต้องใช้ถ้าคุณไม่ใช้แล้วตีติดเกตก็ต้องใช้มันแค่นั้นเองนะครับสกิลต่อไปนะครับเดเมจหลักตัวไวสเปซนั่นเองนะครับตัวนี้จะกดสดนะเราจะกดสดแล้วจริงๆมีอีกหนึ่งทางเลือกก็คือพาราโบลาแคนนอนซึ่งพอยผมมันยังไม่พอเนาะผมก็จะรออัพแคปเวลต่อไปเดี๋ยวค่อยไปเอาแล้วกันนะสกิลแถวล่างนะครับชุดแบตเตอรี่นะครับแล้วก็จะมีตัวของลองเล่นควิกดอนะครับแล้วก็เดคอยนะจริงๆเนี่ยควิกดอเราอัพ5ก็ได้แต่ว่าใจผมอยากได้ควิกดอ10ไงมันรีเอ็มพีค่อนข้างที่จะช้าถ้าเราอัพควิกดอ5มันก็หายไปเยอะอยู่นะมันหายไปเยอะอยู่นะไอ้พาสซีฟการเด้ง MP ของมันเนี่ยนะกระถาเราเอาควิกดอมาแค่5ไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้นเราสามารถมาเอาพาราโบลาได้ตัวเนี้ยมันจะมีตัวรีจิตที่ชื่อว่าพาราโบลาตรวจจับมันจะทำให้สกิลพาราโบลาเนี่ยการันตีคีเพราะว่าตัวรีจิตมันเขียนว่าจะเป็นคริติคอนเสมอนั่นเองนะครับสามารถเอามันมาเล่นกับบอสตันคีได้อย่างคัตทิเลียเฟตันคีอย่างเงี้ยนู่นนี่นั่นบาก็สามารถหยิบไปใช้งานได้ก็จะประมาณนี้นะครับก็ทั้งผ่านมาเอาเดคอยด้วยแล้วก็จะมีตัวนี้ผ่านมาElement Starter นะครับก็ตัวเนี้ยอัพค่อยมาเฉยๆนะไม่มีผลต่อดาเมจอะไรเราเลยตัวเนี้ยแค่จะช่วยให้ตอนที่เราถือลูกธนูสมมุติว่าผมไปเจอบอส2ธาตุอย่างยังไม่เลยเซฮันก็ได้อะไรเงี้ยถ้าข้อมูลไม่ผิดพลาดนะอันนี้บอกก่อนถ้าข้อมูลไม่ผิดพลาดผมกลัวเว็บมันแปลมั่วเฉยๆนะใครมีข้อมูลที่ถูกต้องถ้าข้อมูลนี้ผิดก็ฝากคอมเมนต์ไว้ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆนะตัวเนี้ยจะทำให้เราเปิดใช้งานธาตุพร้อมกันก็คือปลุกธาตุที่ตัวธนูแล้วก็ปลุกธาตุที่ตัวอาวุธหล่องหรือลูกธนูนั่นเองสมมุติเราไปตีเมเลเซียฮันเป็นธาตุมืดธาตุดินเราอาจจะใส่ธนูที่เป็นปลุกธาตุไฟแล้วก็ใส่ลูกธนูที่เป็นปลุกธาตุแสงอะไรเงี้ยไฟชนะดินแสงชนะมืดอะไรประมาณนี้เราจะสามารถตีบอสที่มันเปลี่ยนธาตุได้แรงขึ้นได้แรงขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับมีประโยชน์แค่นี้นะครับพาสซีฟพิเศษของมันก็คือการที่เรายิงไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะเก็บสแต็กให้สกิลนี้เรื่อยๆถามว่ามีประโยชน์ไหมไม่มีนะครับเพราะว่ามันช่วยให้ตอนที่เราโดนดาเมจอะไรเงี้ยมันจะรีเลือดให้เราแค่นั้นเลยครับสกิลต่อไปบัฟหลักของเรานะครับซามูไรนั่นเองตัวนี้จะทำให้เราได้ค่าแอคแท็กและค่าเสถียรนั่นเองในตอนที่ติดตั้งคาตานะเป็นอาวุธรองและธนูเป็นอาวุธหลักข้างล่างนะครับทางผ่านหมดเลยมาเอาน้องหมา10นะครับหมามันก็กัดแรงจริงๆใครจะอัพสวิตเล่นทั้งโบริจินอลหรือจะเล่นทั้งโบตานะหรือใครที่ไม่มีคอร์สลงสกิลดาวเลยจริงๆอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบเป็นไอดีไก่ยังไม่ได้ทำแรงแทงแรงซับยังไม่ได้ไปเก็บเควสอะไรสักอย่างเลยอะไรเงี้ยจริงๆหมาเนี่ยเราอัพ1ก็ได้นะเราก็จะแค่เสียดาเมจแค่นั้นนะครับแต่จริงๆถามว่าผมเชียร์อะไรผมเชียร์อัพ10นะหมากัดแรงมากตอนนี้กัดอยู่ประมาณ 4M ประกัดอยู่ประมาณ 3-4M กัดแรงเพราะว่าเราโคเลตพังอยู่แล้วนะการันตีมันกัดแรงแน่ๆ ก็จะไม่มีอะไรนะครับข้างบนผมไม่เอาอะไรมาเลยนะสกิลทรงสกิลซูมอะไรพวกนี้นะมันค่อนข้างจะย้อนแย้งกับบิลนิดหน่อยนะครับไปที่สกิลต่อไปสกิลเวทแน่นอนไม่ต้องอธิบายอะไรมากเนาะ Impact 7 Phenom 1นะครับใช้เปิดและก็ปิดคอมโบสกิลหอกวายุควิกก็อยู่ในสกิลดาวนะครับทางผ่านมาเอาเทพลมกด10นั่นเองสกิลของตัวคาตานะเองนะครับจะมาเอาพันเบสตัวเนี้ยจริงๆมันควรเอามาเพราะมันจะมีบางบอสที่มันปล่อยน้ำรอบตัวแบบนานเกินไปแล้วไม่สามารถเข้าไปตีเก็บ MP ได้นะครับเพราะตอนที่เราจ่ายดาเมจเราจะจ่ายดาเมจในโหมดคาตานะคู่นะบอกก่อนจะเป็นการจ่ายดาเมจระยะประชิดนะครับเราจะเปิดโหมดคาตานะคู่ขึ้นมาแล้วเราจะกลายเป็นตีใกล้นั่นเองซึ่งคาตานะคู่ไม่สามารถเปิดปิดได้อะไรเงี้ยพันเบสเนี่ยจะเป็นสกิลที่เอามาใช้พอเราใช้พันเบสไปแล้วควบคุมปุ่มทิศทางมันจะสไลด์หลังจากใช้พันเบสอันนี้คือการปิดคาตานะคู่นั่นเองอย่างที่รู้กันผมก็เลยให้มา1กันตายแล้วกันกันที่แบบจะได้ใช้จริงๆตอนนี้ไม่ได้ใช้หรอกเพราะว่าผมไม่ได้กลับโหมดธนูเลยผมก็เล่นอยู่แต่โหมดคาตานะคู่นั่นแหละแต่เอามามีแล้วยังไม่ได้ใช้ดีกว่าตอนจะใช้แล้วไม่มีเสมอนะครับสกิลข้างล่างมาเอาบูชิโด1นะครับลองทางผ่านนะคาริงกิ10ลมมงคล10นะครับลมกันโชค10แล้วก็สกิลลมกด
ห้อยมาพอแล้วนะเอาไว้กระโดดหลบนั่นเองนะครับก็สำหรับใครที่เล่นโฟร์ซีซั่นมาน่าจะรู้อยู่แล้วแต่สำหรับใครที่ไม่เคยเล่นโฟร์ซีซั่นมาเดี๋ยวตามกันไปที่ไฮไลท์สกิลแล้วกันนะมาถึงสกิลดาบคู่นะครับจะมาอัพแฟตบลัดนะครับซึ่งผมจะใส่สกิลดาวในเร็วดุจเทพมาแฟตบลัดก็จะมาอัพเอานะครับประมาณนี้เราต้องมาเอานะสกิลพวกนี้มีผลต่อดาเมจมันเพิ่มค่าอันชีทให้เราได้นะครับหรือพลังโจมตีด้วยอาวุธนั่นเองนะสกิลต่อไปเป็นสกิลในพานนะครับจะมาเอาเซตเทิลไลท์นะครับแล้วก็โฟกัสนะเป็นดาเมจเสริมนะสำหรับเซตเทิลไลท์ก็ฮิตละ 2-3M อยู่นะแถวกลางจะเอาทางผ่านหมดเลยนะครับเพื่อมาเอาแคมฟาสหรือแคมโมแฟตแล้วก็จะทางผ่านหมดเลยมาเอา Vertical Air นะครับจริงๆใครที่พอไม่ได้อัพแบบกระจายคุณภาพชีวิตครอบคลุมขนาดนั้นมาตัวนี้10ได้ตัวนี้กดสดก็แรงเพราะว่ามันได้ผลจากรีจิตไลลักสำคัญคือตอนเราใช้ไอ้ตัวเนี้ยกระโดดหลบไอ้ผลของรีโทเกตมันออกด้วยค่อนข้างที่จะเป็นทางเลือกให้อัพ10ได้ผมว่าดีมากถ้าพออะไรประมาณนี้นะครับต่อไปเป็นสกิลของนักฆ่านะครับไม่เอาอะไรมาเลยนะผมจะมาเอาตัวสกิลแบ็กสแตปนะครับเอาไว้กระโดดถอยหลังเฉยๆเปิดคอมโบเฉยๆนะต่อไปก็จะเป็นสกิลดักคอเวอร์ไม่เอามาเนาะไม่ได้เอามาเปิงพอยต์นะครับนินจาไม่เอามิลาดอีเวชั่นห้อยมา1นะครับเอาไว้เอาไว้ตอนที่เราแบบไล่เนโคหรือว่าเปิดเบฟวางเดคอยอะไรเงี้ยเราจะสามารถสไลด์หลบบอสได้ด้วยอะไรประมาณนั้นต่อไปเป็นสกิลของเนโครแมนเซอร์นะครับตัวเนี้ยจริงๆเราจะอัพเท่าไหร่ก็ได้มันแล้วแต่ว่าคุณจะใช้แอปเปิลยังไงใช้แอปเปิลเท่าไหร่นะครับซึ่งตัวผมเนี่ยก็จะอัพให้มันครอบคลุมให้บิดไปเลยก็เลยอัพ10มันไปจบนะครับส่วนใหญ่เขาจะอัพกันประมาณ6ถึง7ถึง8อะไรประมาณนี้นะครับเพื่อที่จะเลือกแอปเปิลที่เขาจะใช้แค่นั้นนะผลเลเวลความต่างเนี่ยว่าเราอัพ5 6 7 8 9 10เนี่ยความต่างก็คือปริมาณของผลแอปเปิลที่เราจะใช้ได้แค่นั้นเองนะสกิลอื่นไม่เอามานะครับไม่มีอะไรได้ใช้งานเนาะต่อไปเป็นสกิลสนับสนุนนะครับมีเบฟออร่าใส่มาเป็นสกิลดาวนั่นเองจริงๆรีคอมเบอรี่เนี่ยผมก็ช่างใจอยากจะเอามันมาอยู่นะแต่ว่าคือแน่นอนผมเล่นเป็นลมกดนะครับดูเลือดมันดิก็ตอนเล่นจริงๆเลือดมีอยู่ 2-3 พันเองนะครับมันโดนบอสวันช็อตอยู่แล้วนะแต่รีคอมเบอรี่ยังได้ใช้นะบอกตรงคือถ้าเจอบอสที่ยังโดนดาเมจแบบระเบิดมานาอย่างเงี้ยที่แบบมันมาแปะดีบัฟระเบิดมานาใส่เราแต่ไอ้ดาเมจที่เราโดนที่มันแปะดีบัฟใส่เรามันดันไม่แรงไงแล้วเราไม่ตายอย่างเงี้ยทีนี้เราจะมาตายเพราะไอ้ระเบิดมานาเนี่ยแหละถ้าเราไม่มีล้างนะครับก็จะประมาณนี้ก็สามารถใช้วัคซีนทดแทนได้แต่คือเราโดนเนโคกินเลือดไงพอโดนเนโคกินเลือดยาออโต้ก็จะทำงานอะไรประมาณนี้พอยาออโต้ทำงานออโต้ไอเทมคูลดาวน์วัคซีนคูลดาวน์ไปด้วยกดวัคซีนไม่ได้นะครับแต่ถ้าเรากดวัคซีนยาออโต้ก็จะคูลดาวน์เหมือนกันทีเนี้ยพอเนโคมันกินเลือดแล้วแบบมันก็จะรีเลือดไม่ได้นั่นเองเพราะว่ายาคูลดาวน์นะครับเพราะฉะนั้นรีคอเวอรี่ก็ยังถือเป็นตัวที่มาแทบอยู่นะครับถ้าใครอยากที่จะครอบคลุมเอามันมาด้วยนะตัวต่อไปเป็นสกิลนักดนตรีนะครับผมจะมาเอาแอดลิฟ1ประมาณนี้เพื่อเอาไว้เปิดคอมโบแค่นั้นนะแล้วก็สกิลอื่นไม่เอาอะไรมาแล้วเอาตัวของสกิลสู้รบมาจริงๆก็จะอัพ10หมดเลยเนี่ย10นะเพราะผมไปสกิลใส่สกิลดาวใหญ่ซะมากกว่านะใครที่ไม่มีงบไปใส่สกิลดาวใหญ่อย่างวอคายเดือดอุเทเบฟออร่าอะไรคุณจะต้องมาอัพตรงนี้นะ55 10ก็จะอัพ2อันแรกเนี่ยเป็น5ก็พอแล้วไปใส่สกิลดาวเอาก็จะประมาณนี้ไหมลืมอะไรหรือเปล่าไม่น่าจะลืมนะครับค่อนข้างละเอียดนะ20กว่านาทีแล้วดิต่อไปเป็นเรื่องของคอมโบตัวนี้เป็นคอมโบเปิดบอสนะครับก็จะเปิดคอสเฟียไปด้วยไม่มีอะไรตามภาษาลิงนะครับนี่ก็ตามภาษาลิงนะครับก็จริงๆควรซอยมันออกควรซอยมันออกให้เป็น2คอมโบนะครับแต่แน่นอนผมไม่ได้เอามันไปตีอะไรที่แบบตึงมือขนาดนั้นผมตีกับบอสได้แมปตีแค่กับมิวอะไรเงี้ยคือแบบผมหาจังหวะใช้มันได้ให้มันจบคอมโบแล้วเราไม่แตกผมหาจังหวะใช้มันได้แค่นั้นเองก็จะเปิดลิโทเกตช็อตใส่บอสนะครับเพื่อแปะสัญลักษณ์นะครับแล้วก็บัฟทุกอย่างเรียงรายทุกบัฟอะไรประมาณนี้นะครับด้วยความขี้เกียจเลยนะตัวต่อไปนะครับเป็นตัวที่เอาไว้ทำดาเมจด้วยบอกตรงว่าคอมโบเนี่ยรีด DPS ออกมาได้เยอะมากนะนอกจากจะรีด DPS ออกมาได้ที่สุดแล้วยังรีดประสิทธิภาพของลิโทเกตออกมาได้มากมายมหาศาลเลยนะครับด้วยฮิตของเอโรเลียนที่มันตกด้วยฮิตของซัตเทอร์ไลท์ที่มันตกและซัตเทอร์ไลท์แรงๆด้วยอะไรประมาณนี้ก็จะทำให้ลิโทเกตช็อตก็จะออกรัวๆนะครับบอสบางตัวไม่ต้องทำอะไรก็ปล่อยคอมโบนี้ไปบอสตายแล้วไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับอะไรประมาณนี้นะครับก็ถ้าใครดูมาจนถึงตอนนี้แล้วยังแบบ
ไม่เข้าใจนะครับก็แนะนำดูไฮไลท์สกิลให้ได้สำคัญมากๆต่อการเล่นนะครับอาชีพนี้นะคอมโบต่อไปเป็นคอมโบวางเดคอยของผมนะผมก็จะใส่แบบนี้เพื่อที่จะให้มันประหยัด MP ด้วยแล้วก็จะให้มันมีขี้จากเมเคียวด้วยนั่นเองนะครับก็เลยตั้งเกือบจะยาวหน่อยนิดหนึ่งคอมโบต่อไปเป็นคอมโบยิงคอสเฟียใส่มาแบบนี้เพราะว่าผมเปิดแบบลมกดตอนยิงก็เลยใส่แบบเต็มแรงนั่นเองนะมันจะสลับนะคือคอสเฟียเนี่ยเราเปิดออโต้ไงเราเปิดออโต้ตอนต้นนะครับแต่สังเกตช็อตคัทช็อตคัทผมก็จะมีคอสเฟียสดด้วยนะครับนี่ตัวนี้นี่ตัวนี้ยืนกำไข่ใหม่โอเคซึ่งเกิดอะไรขึ้นเราจะไม่ได้กดคอมโบเดิมสมมุติเราเปิดคอสเฟียเนี่ยเราเปิดบอสปุ๊บมันเปิดคอสเฟียออโต้แล้วทีนี้เราใช้คอสเฟียยิงไปแล้วเรายิงด้วยคอมโบอิมแพคเต็มแรงอะไรประมาณเนี้ยไม่ใช่ว่าคุณจะมากดคอมโบนี้ใหม่นะเพราะว่าควิกวาล่ามันอยู่ในนี้นะครับตอนเปิดคุณจะกดสดนะไอที่เราไปตั้งไว้ในช็อตคัทนั่นแหละก็เปิดใหม่กดแบบสดๆนั่นแหละแล้วตอนยิงก็ยิงแบบอิมแพคนะครับก็จะประมาณนี้นะสำหรับคอสเฟียจะเล่นได้เฉพาะกับบอสที่เกาะไม่ได้แข็งมากนะคอมโบต่อไปไม่ได้สำคัญนะก็เอาไว้ลำเก็บสแต็กลมมงคลแค่นั้นเองแค่นั้นเองนะครับแล้วก็มันดีอย่างหนึ่งตรงที่โคมิ่งช็อตก็เป็นโพเลตการโจมตีปกติลมกันโชคก็เป็นโพเลตการโจมตีปกติเหมือนกันนะก็ถ้าสมมุติเราอยู่ไกลเราสามารถใช้คอมโบนี้แล้วก็ใช้ไอตัวลมกันโชคเนี่ยพุ่งไปหาบอสได้อะไรประมาณนี้นะครับก็จะเป็นการทำ2โพเลตไปในตัวด้วยระหว่างทางนั่นเองคอมโบต่อไปเป็นคอมโบบัฟระยะยาวจะเปิดหมดเลยโฟกัสคาร์แฟกควิกโรดเดอร์นะครับคอมโบสุดท้ายไม่ได้ใช้นะก็ตั้งมาเล่นๆเฉยๆไม่ต้องไปสนใจมันนะครับน่าจะหมดละนะครับมาดูเรื่องของไอเทมไอเทมเดี๋ยวผมจะแยกให้เป็น2ทางตัวเนี้ยจะเป็นไอเทมที่จะใช้ตัวทั้งรีดูคิทั้งไม่รีดูคิจะต่างกันแค่แหวนวงเดียวดูตัวอาวุธของเราจะเป็นแบบนี้เป็นออฟฟูลดาเมจเลยนะครับมันก็เลยแรงแบบแรงบ้าเลยแรงแบบแรงจัดนะครับมันเป็นของตลาดฟูลดาเมจนั่นเองนะครับก็จะเป็นของธาตุเลยนะแน่นอนนะผมฟิกให้มันเป็นออฟหน้านี้เพราะว่ามันขาดเด็กไม่ได้ขาดคีดาเมจไม่ได้นะครับไม่งั้นนะตัวใดตัวหนึ่งก็จะขาดอีกหนึ่งตัวจะเป็นคาตานะอาวุธรองออปชั่นของตัวคาตานะนะครับหินอะไรพวกนี้ไม่มีผลประโยชน์อะไรทั้งนั้นมีผลแค่ตัวค่าแอคแท็กของคาตานะและค่าเสถียรนั่นเองนะต่อไปเป็นส่วนของชุดนะครับชุดก็ใส่เป็นฟูลดาเมจเหมือนกันนะชุดธาตุผมจะเล่นเป็นหน้านี้เลยนะแล้วชุดสายกลางล่ะชุดสายกลางจะใส่เป็นหน้านี้ชุดสายกลางในแต่ละอาชีพผมแนะนำให้ทำเป็นแบบมีคีนะเพราะชุดสายกลางเท่ากับเราจะสามารถใส่ไอตัวเนี้ยไปตีได้ทุกตัวเลยเพราะฉะนั้นมันก็ควรมีคีแบบนี้แหละนะครับก็แนะนำจากใจจริงนะดาเมจอาจจะไม่แรงเท่าฟูลดาเมจแต่ว่าคุณมีคีคุณตีได้ทุกตัวประมาณนี้นะแต่เอาตรงบิ้วจริงเลยผมสามารถปั้นคีได้ไงผมก็จะใส่เป็นฟูลดาเมจแบบนี้นะตัวเนี้ยจริงๆเด็กจะเป็น 10% นะแต่ว่าออฟมันแตกผมลงต่อไม่ไหวแล้วออฟแม่งสยองขวัญชิบหายเลยนะแล้วก็ตัวเนี้ยไอ้ลบแม่นเปอร์เซ็นต์มันหายลบแม่นหน่วยมันหายหมดเลยผมก็เลยผมเอาตัวนี้มาใช้เลยจบต่อไปจะเป็นหมวกนะครับก็จะเป็นหมวกชาโก้ประมาณนี้ใครที่ไม่มีงบเราสามารถลดงบได้นะไปใส่แบบนี้ก็ได้เนี่ยที่คาดผมนะครับแต่ว่าคุณอาจจะทำค่าแม่นยากหน่อยแล้วก็ดาเมจจะเบากว่านะครับบอกก่อนต่อไปนะครับแหวนวงนี้เอาไว้เล่นกับรีดูคิติคอนนะครับแหวนวงนี้ไว้เล่นกับรีดูคิติคอนนะส่วนตอนที่ผมจะไม่ใส่รีดูคิติคอนที่ชุดเนี่ยสังเกตว่ารีดูคิติคอนผมใส่ที่ชุดตัวนี้เวลาเราตีมิดแล้วมันจะได้คีนะครับถ้าผมจะเปลี่ยนชุดไปใส่อย่างอื่นไปใส่แบบอาวุธต้องซาไปใส่อย่างอื่นที่มันไม่ใช่รีดูคีไปใส่ดาเมจอย่างอื่นอะไรเงี้ยแหวนจะเล่นอีกแบบหนึ่งแหวนผมก็จะเล่นอีกแบบหนึ่งผมจะเล่นเป็นแหวนธาตุนะครับก็จะต้องยัดเอทัวไป1เม็ดนะเพราะตัวเนี้ยมันไม่ต้องยัดมันมีโมชั่น 5% ไอความเร็วเคลื่อนที่ 5% เนี่ยคือโมชั่นสปีด 5% นั่นเองนะครับจะมาเล่นเป็นแบบนี้แทนเอทัวเนี่ยบังคับยัดอยู่แล้วไม่งั้นในบิวผมขี้จะหายไป10หน่วยนั่นเองนะครับก็จะเล่นเป็นหน้านี้เลยแน่นอนแหวนธาตุมันจะมีแค่ตีดินตีลมตีมืดมีแค่นี้ตีได้แค่3ธาตุมีธาตุไฟด้วยแต่ลืมชื่อมันแล้วก็หาไม่เจอเลยตอนนี้ก็จะมีอยู่ประมาณนี้สำหรับใครที่พี่แบ่งเยอะแยะไปหมดอยากถือแหวนวงเดียวให้มันจบกำไรมาน้ำให้มันจบไปนะครับซึ่งดีซะอีกแต่คีเพิ่มมาอีก20นะครับจะทำให้เราบิวคีได้ง่ายขึ้นนะครับก็ในบิวผมจริงๆกินยาฟูทุกอย่างไม่ต้องใส่รีดูคีกินบ้านตัวเองแค่18หน่วยนั่นแหละมันจะทำให้คีบิวผมเนี่ยสามารถถึง135ได้คือตีไม่มิวไม่มิดแล้วนะครับคี 100% นั่นเองนะแต่สำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีบ้านเป็นของตัวเองไม่มีบ้านคีเป็นของตัวเองอย่างน้อยๆขอสักเวล6จะได้สัก14หน่วยมั้งก็นั่นแหละครับอย่างน้อยๆขอเวล6ขึ้นไปก็ถ้าคุณไม่มีคุณอาจ
จะยังจำเป็นต้องไปกินบาบ้านคินะครับหรือถ้าจะไม่กินบาบ้านคินี่เลยครับกำไรม้าน้ำอีกแล้วตอบโจทย์นะครับประมาณนี้คลิปนี้เริ่มจะยาวเกินไปเดี๋ยวตัวไฮไลท์สกิลผมจะอัดเรื่องยาที่ใช้ในบิลด์นี้ทั้งหมดไปให้ด้วยละกันนะครับแหวนก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับเรื่องของหินนะครับผมจะพยายามบอกตัวที่ฟิกละกันบาคุซันเป็นเม็ดที่ฟิกนะครับตัวนี้ไม่ค่อยอยากให้ถอดเท่าไหร่นะมันได้เด็กเยอะ ATK เยอะนะค่าแม่เราจะเยอะนะครับส่วนเรื่องที่ว่าเราจะเอาเด็กมาทำไมเยอะแยะวะพี่ที่ชุดก็มีที่อาวุธก็มีแบ่งมีทุกที่เลยว่าพี่เดี๋ยวได้คำตอบแน่นอนในไฮไลท์สกิลนะครับต่อไปเป็นฟูบิดนะครับตัวนี้มาแทบอยู่เหมือนกันก็ค่อนข้างที่จะสำคัญเดบิวต์เจาะร้อยนะครับในส่วนของหินชุด1เม็ดที่ผมเลือกมาคืออันทาดาสอีก1เม็ดจะเป็นปุยเอทอย่างที่บอกว่าชุดตัวเนี้ยผมเอาไปใช้กับพาราดีนลมกดด้วยเดี๋ยวจะทำไกด์ให้นะครับมันก็เลยหินก็เลยมาเป็นปุยเอทนะครับเพราะว่าตัวเนี้ยถ้าเราถือโล่เป็นอาวุธรองคือมันจะให้ระยะใกล้อีก 6% จะอีก 2% หินว่าเดี๋ยวฟักแรงจัดนะครับแต่มันสว่างตรงที่มันลบ MP 400เนี่ยลบเลือดช่างมันผมไม่สนนะแต่มันลบ MP 400ผมโคตรขัดใจเลยอะไรประมาณนี้นะแต่ก็ผมสามารถบิวซ่อมได้ไงก็ตอนนี้ผมเล่นแบบ MP 2000ในตอนเปิดลงกดแล้วก็ยัง 2000 อยู่นะครับหินมันก็แรงดีหินมันก็แรงดีต่อให้ไม่ใส่โล่เป็นอาวุธรองก็เถอะต่อให้เราใส่อาวุธรองเป็นคาตานะมันก็ยังแรงเพราะมันได้ A12 แล้วได้คิด้วยบิวนี้ที่คิถึงก็เพราะหินเม็ดนี้ด้วยนะบอกก่อนนะครับก็ถ้าไม่ได้หินเม็ดนี้ช่วยไว้บิวนี้คีก็จะไม่ถึงในการที่จะตีมิวนั่นเองนะครับหินหมวกนะครับไม่ค่อยอยากใช้คำว่าบังคับเท่าไหร่เลยสำหรับเม็ดนี้แต่ว่าอยากบอกให้รู้ไว้ก่อนมันคือหินเม็ดที่แรงที่สุดของโบตานะนะครับเพราะมันให้ทั้งตัวคูณตัวตั้งต้นเลยระยะใกล้พลังชักดาบพลังโจมตีด้วยอาวุธนั่นแหละหรือค่าอันชีตนะครับตัวเนี้ยเวลาเราเปิดโบตานะคู่มันจะถูกเปลี่ยนไปเป็นแอคแท็กนั่นเองนะครับมันก็เลยค่อนข้างที่จะถอดยากตัวนี้ถอดยากถ้าฟิกดาเมจนะครับอีกหนึ่งตัวจะเป็นเจ้าแห่งราชันวัวนะครับตัวนี้ค่อนข้างเหมาะได้ระยะใกล้ 12% ไม่พอมันได้สิ่งที่ผมต้องการหมดเลยก็คือความแม่น 50% 50 หน่วยนะครับแล้วก็จะมี HP อีก 200 นั่นเองสำหรับใครที่ไม่มีงบก็อย่าไปดันทุลังขนาดนั้นไปใส่จิบลิว3ก็ได้นะจิบลิว3เราจะได้ MP เหมือนกันได้คิด้วยอะไรประมาณนั้นนะครับสามารถใช้ทดแทนได้นะแต่ระยะหายไป 3% แน่นอนดาเมจมันตกแน่ๆนะครับแล้วก็ความแม่นหายไป50 หน่วย MP หายไป100ก็อย่างว่าเราก็ต้องเล่นตามงบนะครับดาเมจมันเบาลงอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเราเอาสบายใจดีเราอย่าไปใส่กับมันสุดแล้วแบบตัวเองต้องเจ็บตัวขนาดนั้นนะครับก็ใครไม่มีงบใครงบน้อยไปใส่จิบลิว3ได้นะครับต่อไปเป็นหินแหวนนะครับ1เม็ดที่ฟิกเป็นเมเปิลผมจะเอา MP กับระยะใกล้แค่นั้นเองอีก1เม็ดก็จะเป็นคาเลลีฟนะครับแต่ส่วนถ้าคุณไม่ได้ใช้แหวนแบบผมเนี่ยไม่ได้ในบิลที่ไม่ได้เล่นรีดูคีจะมาใส่แบบนี้นะครับเมเปิลยังอยู่เหมือนเดิมแต่สิ่งที่เปลี่ยนออกคือคาเลลีฟแต่เพราะเราต้องมาใส่เอทัวไงถ้าไม่ใส่เอทัวโมชั่นจะไม่ตันไม่พอขี้ไม่ถึงด้วยนะครับก็เอทัวเลยกลายเป็นเม็ดบังคับ1เม็ดในส่วนแหวนถ้าเราไม่มีแหวนความเร็วถ้าคุณไม่ได้ใส่นาฬิกาย้อนเวลาไม่ได้ใส่แหวนอสูรราชันไม่ได้ใส่นาฬิกาพกเกเรอะไรพวกเนี้ยไม่ได้ใส่เครื่องรางบานสับพังอะไรพวกนี้เอทัวค่อนข้างที่จะจำเป็นมากๆในการทำโมชั่นตันนะครับซึ่งมันได้ขี้ด้วยนั่นเองก็จะประมาณนี้แต่ผมไม่ได้ไปตีอะไรผมตีแต่บอสในแมปผมก็ใส่ตัวนี้ไปนะครับมันลบขี้ 50% ลบโคตรเยอะเลยนะแต่ผมก็เลยเอามาซ่อมด้วยการใส่รีดูคิเทคอนที่ชุดนั่นเองดาเมจไม่ค่อยต่างกันนะ2บิวจริงๆไปเล่นแบบถ้าตัวไหนเราบิวขี้ถึงได้ก็ไปบิวขี้ให้มันถึงเถอะนะครับดาเมจบิวเนี้ยแหวนอสูรราชันเนี่ยในบิวแบบเนี้ยมันแรงกว่าการที่ผมไปใส่แหวนธาตุแต่มันแรงกว่านิดเดียวจริงในเรื่องของงอบกาชาใส่ตามมีตามเกิดนะครับถ้าไปตีกับบอสเกาะแข็งแล้วใส่กาชาเจาะเกาะนั่นเองในบิวควรทำเจาะเกาะให้ถึง 50% นะครับเพราะว่าตัวสกิลหลักของเรามีเจาะเกาะอยู่แล้วติดสกิล 50% นั่นเองเราก็เลยจะทำเจาะเกาะแค่ 50% แค่นั้นเพียงพอนะครับสำหรับการตีกับบอสกิลอะไรเงี้ยที่แบบบอสมันไม่มีเกาะก็ไม่ต้องใส่กาชาเจาะก็ได้นะครับใครมีกาชาระยะใกล้มีกาชา ATK อะไรพวกเนี้ยสามารถใส่ได้หมดเลยสามารถใส่ได้หมดเลยในตอนที่คุณไปตีกับบอสไม่มีเกาะนั่นเองนะครับก็เหมือนจะจบแล้วไหมน่าจะจบแล้วแหละนะครับค่อนข้างนานจัดนะครับก็อย่าลืมนะใครที่ยังไม่รู้เงื่อนไขสกิลยังไม่รู้ว่าพี่คาตานะอาวุธลองไม่ต้องใส่แบบไหนถึงจะดีได้อะไรบ้างนู่นนี่นั่นบ้าเงื่อนไขก็ถ้าดาเมจนู่นนี่นั่นต่อกันได้ที่ไฮไลท์สกิลนะครับเดี๋ยวผมขึ้นให้ถ่ายคลิปเนาะก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่รับชมจนจบเอาไว้เจอกัน EP ต่อไป